ประมาณ1,400เดี๋ยว เล่น นะ ด้วย ค กั รั น บได้ครับพี่ต้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวการพอดีไปข้อนัดดีครับพี่ต้นขอบคุณพี่ต้นนะครับ มองมันเลยค่ะกลับปากเลยอัดวิดีโออยู่ไปไหนคะเราจะไปไหนกันคะ ไปเที่ยวภูเก็ต ไปที่ไหนคะ ทะเล พี่เราไปไหนกันคะ ไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวภูเก็ตเหรอคะไปที่ไหนคะ ทะเล เฮ้ยหน้าขึ้นมาดูก่อนเดบี ถึงแล้วเหรอโอ้ดีจังแค่ชั้นเดียวเองเห็นสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้ ฮะเอาจะเล่นตรงนี้เหรอ ไปดิ ไปเลยค่ะลงไปเลยพี่ไปเลยค่ะไปเลยนั่งลงจะบอกตรงนี้เป็นที่ทะเล ที่จำลองทะเลนู่นสระว่ายน้ำ อืมโอเคค่ะจีที่ขา รับด้วยรับด้วย แล้วมือติดขาลูกอยู่ลูกก็เตะน้ำไม่ได้นี่ ขอดูหน้าให้แล้วก็มองหน้าเลย
อ่ะเรียกว่าร่วงอีก ตักน้ำใส่เหรอคะเอาไปไหนลูกจะไปไหนคะเป็นรูปอะไรคะเดี๋ยวรอห่วงยางที่ป้าก่อนได้คนเดียวเลย ก็มาเล่นใกล้ๆตรงเนี้ยแม่ก็มองเห็นอยู่หอมอ่ะกับข้าวไงตักน้ำใส่อะไรลูกแล้วน้ำมันหายไปไหนหมดเนี่ยน้ำหายไปไหนหมดคะไปใต้ทรายเหรอคะ ให้ตายนี่มันคืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นกระสอบหรือว่ากระดาษที่เขามารองทรายเอาไว้อย่าให้น้ำทรายมันรั่วซึมลงไปสองจ้ำดำ เอาหนึ่งสองจ้ำดำปิดจมูกกับมือปิดจมูกกับน้ำ ไอแทกขึ้นมาเองไง